พหูพันธภิกษุผู้มีสิ่งของจำนวนมากละไตรปิฎกละสุตตันตปิฎกขุทกนิกายคาถาธรรมบทข้อ20ภิกษุบวชแล้วไม่ทิ้งนิสัยกระดุมพีถูกตำหนิก็เปลือยกายประชดพระพุทธเจ้ากระดุมพีคนหนึ่งเมื่อภรรยาตายก็คิดจะบวชก่อนบวชก็ให้ทาสกรรมกรสร้างเรือนไฟและห้องเก็บข้าวของต่างๆไว้ใกล้กับวิหารหลังสุดท้ายในพระเชตวันที่เขาจะอยู่เมื่อบวชเป็นภิกษุแล้วท่านก็ให้ทาสคอยหุงหาอาหารให้ตามที่ท่านชอบใจจีวรก็ใช้สอยหลายชุดวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายผ่านมาเห็นราวตากผ้ามีจีวรจำนวนมากจึงตำหนิว่าท่านบวชในคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้ปรารถนาน้อยทำไมจึงมีบริขารมากมายอย่างนี้พระพุทธเจ้าตรัสให้เรียกเธอมาสอบถามแล้วทรงตำหนิว่าไม่ปฏิบัติตามคำสอนเรื่องความปรารถนาน้อยอภิชตาภิกษุนี้โกรธเรื่องจีวรออกทิ้งลงเหลือนุ่งสบงเพียงอย่างเดียวยืนอยู่แล้วกล่าวว่านี่ไงเราปรารถนาน้อยแล้วพระพุทธเจ้าทรงอุปถัมภ์ด้วยการตักเตือนว่าในการก่อนเธอเคยเป็นผีเสื้อน้ำลากศพเที่ยวถามหาฮิริโอตปะอยู่นาน12 ปีเหตุใดบัดนี้เธอทิ้งฮิริโอตปะยืนอยู่ในพุทธบริษัทเล่าภิกษุนั้นฟังแล้วเกิดความละอายนำจีวรมาห่มถวายอภิวาทแล้วนั่งลงภิกษุทั้งหลายทูลขอให้เล่าเรื่องดังกล่าวพระพุทธเจ้าตรัสเล่าสมัยที่ภิกษุรูปนี้เกิดเป็นผีเสื้อน้ำยักษ์ดูแลสระน้ำในเขถิมวันได้พรจากท้าวเวสสุวรรณว่าให้จับคนที่ลงมาในบ่อน้ำที่ตอบไม่ได้ว่าเทวธรรมทำเพื่อความเป็นเทวดาคืออะไรซึ่งตลอด12 ปีนั้นไม่มีใครตอบได้เลยจนกระทั่งพระโพธิสัตว์มหิสสาสะราชโอรสของพระเจ้าพาราณสีนำน้องชายร่วมมารดาคือจันทกุมารออกจากกรุงมาอยู่ป่าตามคำสั่งพระราชบิดาหลังจากพระราชบิดายกราชสมบัติให้สุริยกุมารผู้เป็นน้องชายต่างมารดาแต่สุริยกุมารก็ติดตามมาอยู่ในป่าด้วยจันทกุมารและสุริยกุมารลงไปในสระน้ำแล้วถูกยักษ์จับและไม่สามารถจะตอบได้ว่าอะไรคือเทวธรรมมหิสาสากุมารออกตามหาน้องทั้งสองมาพบรอยเท้าเดินลงไปในสระน้ำไม่ปรากฏรอยเท้าขึ้นจากสระจึงรู้ว่าในสระน้ำมีภัยยักษ์จึงแปลงเป็นคนหาของป่าพูดหลอกลวงให้ลงไปในสระแต่พระโพธิสัตว์รู้ทันว่าคนผู้นี้เป็นยักษ์จึงพูดขอน้องชายคืนยักษ์ถามว่าเทวธรรมคืออะไรพระโพธิสัตว์ตอบว่าคนผู้ถึงพร้อมด้วยฮิริโอตปะตั้งมั่นดีในสุขธรรมทำขาวเป็นผู้สงบเป็นสัตบุรุษบัณฑิตในโลกเรียกคนผู้นี้ว่าผู้มีเทวธรรม
ยักษ์กล่าวว่าจะคืนน้องให้คนหนึ่งจะเลือกเอาคนไหนตอบว่าจงนำน้องคนเล็กมายักษ์ตำหนิว่าไม่ประพฤติอปจายิกธรรมการนอบน้อมตามลำดับผู้เจริญพระโพธิสัตว์อธิบายว่าน้องคนเล็กจะสืบราชสมบัติถ้าบอกว่าถูกยักษ์จับไปกินแล้วใครจะเชื่อว่าเราไม่ได้ฆ่าน้องยักษ์ชื่นชมแล้วนำน้องทั้งสองคนมาให้เมื่อพระราชบิดาสวรรคตพระโพธิสัตว์ก็เสด็จออกจากป่าล้อมด้วยยักษ์แล้วยึดครองราชสมบัติจบแล้วพระศาสดาตรัสเตือนภิกษุว่าครั้งก่อนเธอมีหิริโอตปะบัดนี้กลับละทิ้งมายืนอยู่ต่อหน้าเราแล้วพูดประชดว่าเรามีความปรารถนาน้อยไม่สมควรเลยการไม่นุ่งห่มผ้าสาดกยังไม่เป็นสมณะหรอกแล้วตัดภาสิทธินี้นานาคาจริยานชตานปังกานานาสกาทันทิลสายิกาวาละโชชลังอุกุติกัปปทานังโสเทนติมัจจังอวิตินนกังขังการประพฤติเปลือยกายทำให้คนบริสุทธิ์ก็ไม่ได้การกล้าวผมเป็นชฎาทำให้คนบริสุทธิ์ก็ไม่ได้การนอนคลุกโคลนตมทำให้คนบริสุทธิ์ก็ไม่ได้การอดอาหารการนอนบนพื้นดินการหมักหมมธุลีไว้ในร่างกายหรือการทำความเปลี่ยนด้วยการนั่งกระโยงก็ดีความประพฤติทั้งหมดเหล่านี้ไม่ทำให้สัตว์ผู้ยังไม่ล่วงพ้นความสงสัยบริสุทธิ์ได้การสมาทานถือปฏิบัติพลดเหล่านี้มีแต่มิจฉาทิฏฐิเจริญประสบแต่ความลำบากข้ามความสงสัยในวัตถุแปดไม่ได้และทำให้บริสุทธิ์ไม่ได้ชาวชมพูทวีปรู้กันทั่วว่าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาผู้มักน้อยบรรดาพวกเจ้าและเราเศรษฐีรู้แล้วก็ยังบวชเข้ามาประพฤติตามใช้ชีวิตด้วยการพึ่งพาคนอื่น